ท่องโลกกว้างผ่านงานหนังสือและอินไปกับทุกตัวอักษรผ่านมุมมองของผู้คนนี่คือเล่มนี้ที่โลกรีดรายการที่จะพาตะลุยงานหนังสือทั่วโลกและหยิบหนังสือไทยที่ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมาร่วมพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องมีหลายเรื่องที่อยากให้ฟังเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกดติดตามและแพ็คกระเป๋าตามเรามาได้เลยและด้านหลังผมตอนนี้นะครับก็คือ Taiwan Association for Independent Bookshop Culture นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งรวมสำนักพิมพ์อินดี้มากมายครับเขาจะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับแต่ละโต๊ะก็เป็นแต่ละสำนักพิมพ์ไปซึ่งผมก็ไปเดินดูแล้วเหมือนกันมีหนังสือน่าสนใจมากมายทั้งฟิกชันทั้งนอนฟิกชันนะครับหลากหลายมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยใครที่อยากหาหนังสือที่น่าสนใจตรงนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่แนะนำมากๆสังเกตดูว่าสำนักพิมพ์อิสระของเขาร้านหนังสืออิสระของเขาเนี่ยรวมกลุ่มกันแบบจริงจังมากๆจัดบูธตรงนี้ใหญ่โตเลยมีกิจกรรมต่างๆมีเทศกาลต่างๆมีธีมที่น่าสนใจแล้วก็มีกิจกรรมบุ๊กทอล์กเยอะแยะมากมายเหมือนกันอย่างตัวนี้ถ้าเรามองไปตรงนู้นนะทุกคนตรงนี้เนี่ยคือรถบัสซึ่งความน่าสนใจก็คือบนรถบัสเนี่ยเขาจัดคอนเฟอเรนซ์ครับมีกิจกรรมสัมมนาเสวนากันคือถ้าใครอยากฟังนะขึ้นไปบนรถได้เลยแล้ววิทยากรก็จะบรรยายอยู่หน้ารถครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปั๊บนั่นแปลว่าเสียงภายนอกไม่รบกวนและเสียงภายในก็ไม่รบกวนคนภายนอกด้วยนะครับน่าสนใจมากๆเอาจริงที่ผมอยากทำเหมือนกันนะอยากเอารถบัสเนี่ยไปวางไว้ในงานหนังสือแล้วก็จัดกิจกรรมเสวนากันบนรถบัสเลยทุกคนผมว่าน่าสนใจมากๆนะหรือตรงนี้ก็มีวงบุ๊กทอล์กเล็กๆด้วยเหมือนกันนะอย่างที่ได้เล่าไปดีในอีกแง่หนึ่งนะครับก็มองได้ว่างานไทเป International Book Exhibition เขาก็ให้ความสำคัญกับกลุ่มสำนักพิมพ์อิสระและร้านหนังสืออิสระมากๆเลยนะครับถึงขั้นมีโซนเฉพาะที่รวมกลุ่มเหล่านี้เอาไว้ด้วยกันเลยและพื้นที่ของโซนนี้ก็ใหญ่มากๆนะครับผมว่าน่าจะเป็นเพราะพวกเขาถือเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของวงการหนังสือที่นี่เลยก็ว่าได้สำนักพิมพ์อิสระในไต้หวันเขาจะเป็นกลุ่มที่มักทำหนังสือที่พูดถึงประเด็นสังคมการเมืองวัฒนธรรมหรือรูปแบบหนังสือใหม่ๆที่สำนักพิมพ์ใหญ่ไม่ค่อยทำกันครับนั่นหมายความว่าถ้าเราอยากเห็นความคิดใหม่ๆของวงการหนังสือไต้หวันก็ต้องมาดูที่โซนนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้เลยแหละครับและตรงนี้นะครับก็เป็นโซนของสำนักพิมพ์เพื่อนผมเองนะครับชื่อไพชันนี่เขาก็ทำหนังสือภาพมากมายที่มีประเด็นทางสังคมในมิติต่างๆที่น่าสนใจมากๆนะครับและงานของเขานี่แปลไปเป็นหลายภาษาด้วยนะเนี่ยตรงนี้นะครับก็เป็นสำนักพิมพ์ของเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับชื่อว่าชาร์กี้นะครับแต่ชาร์กี้นี่ก็ทำหนังสือหลายอย่างนะมีทั้งพวกวรรณกรรมคลาสสิกก็มีนะครับแล้วก็อย่างอันนี้เนี่ยเขาไปสัมภาษณ์เป็นร้านหนังสืออิสระที่เกาหลีครับทุกคนออกมาแล้ว2เล่มนะมีเล่ม1เล่ม2ไม่แน่นะอาจจะมีเวอร์ชั่นร้านหนังสือไทยด้วยนะครับรอติดตามเลยเห็นไหมล่ะครับเสน่ห์ของหนังสือโซนนี้ทำให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของวงการหนังสือที่เต็มไปด้วยพลังและไอเดียที่น่าสนใจมากๆครับตรงนี้นะครับจะเป็น reading transfer station นะครับด้วยความที่ว่าเขาจัดเป็นธีมแนวแบบสถานีรถบัสนานี่นู่นนะก็มีสเตชันต่างๆอันนี้เป็น reading transfer station ครับแต่ละสเตชันนี้ก็จะเป็นหนังสือแต่ละประเภทที่เขาคัดสรรมาแล้วอย่างเช่นสเตชันนี้เป็นหนังสือที่เหมาะแก่การอ่านเย็นวันอาทิตย์เพลินๆปล่อยใจสเตชันหนึ่งครับก็จะพูดเรื่องหนังสือที่อ่านกี่ครั้งก็ได้แต่ว่าอ่านแต่ละครั้งเนี่ยความหมายเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมหรืออย่างสเตชันนี้นี่พูดถึงหนังสือที่เหมาะแก่การอ่านยามราตรียามมิดไนท์นี่และพอมาถึงสุดท้ายปั๊บตรงนี้ครับแต่ละโซนหนังสือแต่ละอย่างนะครับเมื่อนักอ่านเนี่ยนะมาเดินดูนั่นนี่นู่นแล้วอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คือเขียนแล้วก็มาแปะได้เลยครับตรงนี้น่าสนใจเหมือนกันนะเอาดีๆข้างในนะครับเขาก็มีการออกแบบพื้นที่ให้เหมือนกับอยู่ในสเตชันจริงๆด้วยนะมีทั้งป้ายเส้นทางมีแผนที่แล้วก็มีเส้นทางการอ่านหลายๆสเตชันมากๆให้เราเลือกว่าอยากจะเข้าไปในโลกแบบไหนเป็นการออกแบบบูธที่สร้างสรรค์แล้วก็รักษาคอนเซปต์ไว้ได้ดีมากๆเลยครับจากที่ได้ไปสำรวจดูโซนนี้นะครับก็เห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับว่ากลุ่มของสำนักพิมพ์และร้านหนังสืออิสระในไต้หวันนะครับเขาพยายามสร้างประสบการณ์การอ่านที่แปลกใหม่จริงๆบรรยากาศก็ดูเป็นกันเองมากๆด้วยนะครับเห็นไอเดียการทำหนังสือหลากหลายแนวเลยทีเดียวครับปีหน้านะถ้าผมไปอีกนะครับไม่พลาดแน่นอนจะต้องแวะมาโซนนี้ครับใครจะไปงานหนังสือที่ไทเปนะครับก็ไปเจอกันได้ที่โซนนี้เลยแหละครับเอาละครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปดูอะไรที่ไหนรอติดตามกันให้ดีแต่วันนี้ไปคุยกับแขกรับเชิญกันก่อนครับต้อนรับเดือนแห่งพรายมันส์แบบนี้นะครับเล่มนี้ที่โลกรีดจะคุยกับใครไปไม่ได้ครับถ้าไม่ใช่สุดยอดนักเขียนแห่งยุคที่กำลังจะเติบโตก้าวไกลยิ่งใหญ่ในระดับจักรวาลนะครับคุณเต้เต้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทอมสวัสดีครับอินโทรได้เกินจริงไปหลายเบอร์มากแล้วเกิดความกดดันเริ่มมีเหงื่อที่มือกดดันเลยอะไม่เป็นไรสบายๆวันนี้เราคุยกันแบบง่ายๆเป็นกันเองแบบที่เราจะต้องตระหนักไว้โดยตลอดว่ารายการนี้ได้รับทุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
แล้วเชิญดิฉันมาทำไม เพราะผมมั่นใจว่าคุณสามารถจะทำให้รายการนี้ปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ สร้างสรรค์อะวางใจแต่ปลอดภัยไม่แน่ รายการนี้ชื่อว่ารายการเล่มนี้ที่โลกรีด ว้าว เราจะพาคนดูเนี่ยมารู้จักกับหนังสือไทยที่ได้ขายลิขสิทธิ์แปลไปเป็นภาษาต่างประเทศ ซึ่งเราจะมีซับไตเติลภาษาอังกฤษด้วย เพื่อที่ว่าสำนักพิมพ์ต่างชาติเอเจนซี่ต่างชาติเห็นแล้วเนี่ยอยากจะซื้อไปแปลเป็นภาษาต่างๆด้วยนี่ซึ่งวันนี้นะครับเราก็เชิญคุณเต้เต้มาด้วยในฐานะที่เป็นนักเขียนหนังสือเล่มนี้ครับ Rainbowlogy ศาสตร์สีรุ้งย้ำอีกทีว่าต้องออกเสียงว่า Rainbowlogy คือตามรากศัพท์เนี่ยคำไหนที่ลงท้ายด้วย ology อะไรเงี้ย แปลว่า ology ก็คือเกี่ยวกับศาสตร์วิชาความรู้นะครับนั่นแปลว่า Rainbowlogy เนี่ยก็เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องความรู้ที่เกี่ยวกับสีรุ้ง ความหลากหลายทางเพศมันสเปกตรัมเนาะเอา ครับ จริงๆล่าสุดก็มีกัน ทำไมอ่ะคุณเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว มีคนเรียกไปสัมภาษณ์เรนโบโลจีนี่แหละ ครับ ไปสัมภาษณ์แล้วก็เขาถามว่าแล้วพี่เป็นคนสีอะไรอะคะ ก็เลยใช่ปะฉันก็หนังสือเรานะคะเรนโบโลจีเรนโบคือความหลากหลาย เป็น ครับ สัญญาของผู้มีความหลากหลายทางเพศก็ว่าได้โลจีเป็นศาสตร์ความรู้ เป็นภูมิปัญญาของผู้มีความหลากหลายทางเพศทั้งการตื่นรู้เกี่ยวกับมิติเพศวิถีตัวเอง แล้วก็การยอมรับเนาะ ครับ เราต้องการการยอมรับในฐานะมนุษย์เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมพี่ทอมฉะนั้นเนี่ยพอเราต้องการการยอมรับเนี่ยเราจะต่อรองกับสังคมยังไงที่ถ้าว่ากันตามชีววิทยามนุษย์ก็มี2เพศแหละ ครับ ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหตุผลของหัวใจที่หัวใจไม่มีเหตุผลน่ะมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้หรือเปล่า แล้วประเด็นทางเพศมันจะเป็นประเด็นนั้นไหมอย่างเงี้ยมันไปในทิศทางนั้นมากกว่า ครับ หนังสือเราไม่ได้อ่านจบแล้วบอกว่าคุณสีอะไร ครับ อันนี้เคลีฟายก่อน โอเค ก่อน โอเค เล่มนี้เนี่ยล่าสุดก็คือขายลิขสิทธิ์ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ ว้า อ่ วขอบคุณค่ะ า เธอฉันดีใจมากฉันแค่รู้สึกว่าการที่เป็นนักเขียนน่ะมันก็เกินฝันแล้ว เพราะว่าจุดเริ่มต้นเดี๋ยวถ้าเราจะไปถึงประเด็นนั้นน่ะ อ่ะเดี๋ยวถึง มันก็มาเพราะอะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆ ก็ต้องขอบคุณชาวฟิลิปปินส์เลย ปีนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสก็อยากจะพาตัวเองไปที่ประเทศฟิลิปปินส์ ครับ เพื่ออยากไปรับรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ต้องพูดก่อนว่าก่อนที่หนังสือ Rainbowlogy จะประสบความสำเร็จในระดับที่ขายลิขสิทธิ์ไปที่ฟิลิปปินส์เนาะ อ่า ในประเทศไทยก็ได้รางวัลได้ตำแหน่งสารพัดเลยอะ ตอนแรกเริ่มจากคำสบประมาทในช่วงหนึ่งที่เราได้รับมาจากหลังจากที่เขียนหนังสือเสร็จ ครับผมเป็นบรรณาธิการเล่มนี้ เออ ผมไปเสวนา อืม ที่เวทีหนึ่ง Yeah คุยกันเรื่องเกี่ยวกับหนังสืออ ม แล้วก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งเอาจริงจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครด้วยจำไม่ได้แล้วนะว่าเป็นใครอ่ะเขาก็บอกว่าไงเต้ที่จำได้ เขาบอกว่าหนังสือเล่มเนี้ยถ้าเป็นเขาจะไม่ตัดสินใจนำมาจำหน่ายในรูปแบบของหนังสืออ ม โดยเฉพาะในการตั้งชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษที่มันใหญ่กว่าภาษาไทย ครับ มันก็ยากในเรื่องการตลาดและการขายอะไรเงี้ยเราฟังแล้วเราไม่ได้อะไรเรื่องการตลาดเพราะเราไม่ได้มีความรู้เนาะ ครับ แต่พอเราเอาคำพูดนั้นมาเทียบเคียงกับเจตนารมณ์ในการเขียนที่มันเป็นเรื่องของคุณค่า มันไม่ได้เป็นเรื่องของมูลค่า ก็รู้สึกเสียใจ ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจ แล้วก็ด้วยความที่เขามีประสบการณ์เยอะ เราก็คิดว่ามันก็คงจะเป็นในทิศทางที่เขาว่าจริงๆ อุ้ยตายแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดของเราเหรอเพราะว่าการทำหนังสือเล่มหนึ่งมันไม่ได้แลกกับการที่เราแค่เขียนนะ แต่มันมาจากการสะสมตลอดชีวิตของเรา อันนี้หมายถึงหนังสือของเรานะ ครับ เพราะว่าจากบรีฟที่ได้รับมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวมาบวกกับความวิชาการ แล้วก็แอพพลายจากเสียงจริง ๆ ของคนจริง ๆ เพราะว่า ครับ เรนโบโลจีศาสตร์สีลุงไม่ได้มีเนื้อหามาจากเต้ๆคนเดียว มาจากผู้มีความหลากหลายทางเพศตามสถานการณ์ต่างๆ ครับกลับมาที่ประเด็นที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าหนังสือเล่มนี้ได้รางวัล ได้รางวัล รางวัลอะไรบ้างเล่าซิ เริ่มจากซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยด้านความหลากหลายและความเท่าเทียมทางเพศ ก็คือในปีนั้นเนี่ยเป็นงานหนังสือที่ไทเปปีนั้นเนี่ยนะครับกิจกรรมหนึ่งก็คือเราจะคัดเลือกหนังสือที่ส่งเสริมในประเด็นทางวัฒนธรรมในมิติต่างๆ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ส่งเสริมประเด็นเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศ แล้วก็ได้รับคัดเลือกให้นำไปจัดแสดงที่ไต้หวันในงานหนังสือไทเปปีนั้น ก็เรียกว่าเป็นการโกอินเตอร์ครั้งแรกถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษ อ่า ก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นใจ แล้วพอได้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาที่ในไท
ย อืม ได้โล่เลยทีนี้เขียนหนังสือจนได้โล่ อืม รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ ประเภทสารคดี อืม Seven Book Award ครั้งที่ 21 ครับรู้สึกไงบ้างที่แบบหุยได้รางวัลระดับประเทศอ่ะ อันนี้ฉันไม่ค่อยเล่าใครนะ แต่ว่าพี่ทอมรู้เพราะว่าพี่ทอมโทรมาเต้หนังสือได้รอง 2 นะ แล้วฉันก็บอกพี่ทอมไม่เป็นไรนะ หนูทำดีที่สุดแล้ว คือเราไม่รู้ว่ารอง 2อ่ะเขาเสียใจที่เขาคาดหวังที่ 1 แล้วเขาได้รอง 2 หรือรอง 2 มันเยอะแล้ว เราไม่รู้เราไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเข้าชิงรางวัลหนังสือมาก่อน เราไม่รู้เลยว่า Seven Book Award ก็คือเป็นหนังสือที่เขาแข่งขันกันสูงมาก แล้วโดยเฉพาะประเภทสารคดีที่มี ครับหนังสือประเภทสารคดีคือคนเข้าแข่งขันเยอะที่สุด ก็ทำให้เราได้เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีคุณค่ามันมีความหมาย แล้วมันถูกมองเห็น ซึ่งตั้งแต่ได้รับคัดเลือกให้เอาไปจัดแสดงที่ไต้หวันนะ ได้รางวัล Seven Book Award นะ ขายลิขสิทธิ์ไปฟิลิปปินส์ด้วย โอ้โห มันดูแบบน่าภูมิใจเนาะ ฉันมีคำแรกในหัวเลย เนี่ย นะ พูดแค่ในหูน้ำตาหยดเป็นดาว น้ำตาฉันยังหยดเป็นดาว even my tear diamond โอ้โอเค มันไม่ได้แค่การถูกขายถูกซื้อในเชิงภาพลักษณ์ในเชิงการ PR ประชาสัมพันธ์ แต่เรากับฟิลิปปินส์มีหลายอย่างคล้ายกัน เช่นการประกวดนางงามที่เราเต็มที่เต็มเหนี่ยวเต็มใจสนุกเราสนุกอ่ะเราเป็นคนเต็มที่อ่ะแล้วเรารู้สึกว่านางงามก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มันเป็นการยกระดับด้วยสปีดคำพูดถูกไหมตัวหนังสือก็เช่นกันเนาะตัวหนังสือมันก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่มันจะสามารถยกระดับคนในด้านใดด้านหนึ่งที่เขาสนใจอย่างเงี้ยเรามองว่าในหนังสือของเราเล่มนี้มันมีสถานการณ์บ้านเมืองของเราในการต่อสู้กว่าจะได้การเปลี่ยนแปลงกว่าคำว่าผู้หญิงข้ามเพศของพี่นกโยลดาจากรายการวูดดี้ได้รับการยอมรับมันใช้เวลากี่ปีอย่างเงี้ยฉะนั้นนะคะทุกคนก็สู้กันเพื่ออุดมการณ์ทั้งของตนเองและอุดมการณ์ร่วมกันเราว่าหนังสือมันไม่เป็นเพียงแค่ตัวสื่อแต่มันคือการผสานอุดมการณ์ที่มันผ่านการ in-depth interview หรือการสืบค้นข้อมูลเชิงลึกจริงๆว่าจริงๆแล้วเราในฐานะมนุษย์เราต้องการอะไรให้เขาได้เข้าใจตัวเขาในฐานะมนุษย์จริงๆเหมือนกันแล้วก็ตัวบริบทที่มันเป็นสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมต่างกันน่ะมันอาจจะไม่ได้ทำให้การเปลี่ยนแปลงมันใกล้เคียงกับบ้านเราหรอกในบางด้านแต่ในบางด้านการยอมรับที่เราเห็นคนฟิลิปปินส์นะใช่ไหมล่ะเขาก็เหมือนกับคนไทยในหลายๆด้านน่ะมันมีอีกหลายด้านหรือเปล่าที่เขากำลังยิ้มต่อหน้าสื่อแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยสิทธิความเป็นมนุษย์เขายังไม่ได้รับเท่าเทียมมันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะไปบอกว่าบ้านฉันก็มีเรื่องนี้ปัญหาเรื่องนี้นะแล้วเราก็เคยถูกแก้เรื่องนี้ไปแล้วเรื่องนี้ยังอยู่ในประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่แลกเปลี่ยนกันมันก็จะได้ไปพร้อมกันไงครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลงลึกอีกทีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมของไทยกับฟิลิปปินส์ด้วยเนาะแต่ตอนนี้นี่จะบอกว่าพอเราขายลิขสิทธิ์พอได้รางวัลแล้วนะเราขายลิขสิทธิ์ไปฟิลิปปินส์นะแล้วก็ล่าสุดเต้ฉันยังไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้อะไรเดี๋ยวฉันยังไม่พร้อมหยุดให้ดูน้ำก่อนให้ดูน้ำก่อนทางบวกใช่ไหมดูน้ำก่อนกรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยคือปีล่าสุดเนี่ยเขาก็มีเป็นแคมเปญแบบให้ทุนสำหรับเป็น translation grant สำหรับสำนักพิมพ์ต่างชาติ ที่จะแบบซื้อลิขสิทธิ์หนังสือไทยไปแปลนั่นนี่นู่นที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาซื้อเล่มนี้ไปรัฐบาลไทยให้ทุนกับทางนั้นด้วยนั่นแปลว่ารัฐบาลไทยก็เห็นคุณค่าของสิ่งนี้ฝากขอบพระคุณรัฐบาลไทยค่ะทีนี้กลับมาถามเต้หน่อยว่าหนังสือเล่มนี้ที่มาจากไหนมันมาเป็นหนังสือเล่มนี้ได้ยังไงหนังสือเล่มนี้มันมาจากงานทีสิทธ์ถ้าถามว่าตัวคอนเทนต์นะครับว่าเดี๋ยวทีสิทธ์อะไรตอนไหนยังไงเล่าสิตอนปริญญาตรีทำงานวิจัยเกี่ยวกับตัวละครซิทคอมที่เป็นตัว G ตัวเกย์ในซิทคอมมีความสนใจก็เลยไปเรียนต่อปริญญาโทที่เพชรจุฬาอยู่กับสุกัญญาสมไพบูลย์แล้วก็สนใจประเด็นด้านความหลากหลายทางเพศก็เลยจะทำแค่ตัวละครหลักที่เป็นตัว G ในทีวีก็คือณเวลานั้นมี2เรื่องคือฮอร์โมนวัยวาวุ่นแล้วก็เลิฟซิกที่ออกโทรทัศน์ช่องหลักสุกัญญาสมไพบูลย์บอกว่าเต้มันน้อยไป สุกัญญาสมไพบูลย์ก็บอกว่าให้เราทำตัวละครชายรักชายในสื่อบันเทิงตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบันแต่ว่าจับแค่ช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นน่าสนใจ
ฉะนั้นเนี่ยตัวแกปเวลาในการศึกษาวิจัยปี 50 ถึงปี ครับ 57 ทำให้เราศึกษาตัวละคร G ในสื่อบันเทิงไทย พอเราศึกษาตัวละคร G ในสื่อบันเทิงไทยเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศว่าทำไมตัว G มันเกิดขึ้นยังไง ครับ แล้วทำไมการนิยามตัวเองเป็นตัว G เนี่ยมันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง ซึ่งแต่ละแนวคิดก็ไม่เหมือนกัน ครับ ใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยภูมิปัญญาความรู้ตรงนั้นมันเป็นทีสิทธ์ก็จริงแต่ทีสิทธ์ก็ได้วิทยานิพนธ์ดีเด่นนะ โอ้มันเลิศเนาะ ตอนนั้นได้วิทยานิพนธ์ดีเด่นแล้วก็ส่วนตัวไม่ได้ประกอบอาชีพที่ข้องเกี่ยวกับด้านความหลากหลายทางเพศที่เป็นแอคทิวิสต์แต่ว่าส่วนตัวทำเกี่ยวกับโทรทัศน์ ครับ แล้วก็การสอน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมือนสำเร็จไปแล้วแหละในมุมเราการได้โล่จากการทำวิจัยมันก็จบแล้วแหละมัน ครับ คอมพลีทแล้วอะได้รับการติดต่อจากพี่ทอมมา ตอนนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะน้องกิจเขียนหนังสือ เขียนหนังสือ น้อง ห กิจ นัง เขี สื ย อน ห ข นั อง งสื กิจก่อน แล้วก็ในเล่มนั้นเนี่ยกิจเขียนถึงเรื่องประเด็นความหลากหลายทางเพศ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ผู้ที่มีความรู้ด้านนี้มาช่วยอ่านช่วยกลุ่มหน่อยว่ามีประเด็นอ่อนไหวตรงไหนยังไงบ้างหรือเปล่าที่อาจจะต้องปรับแก้เรื่องการใช้คำก็ได้เต้มาช่วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ไม่แก้เนื้อเพลงด้วย อีดิทเนื้อเพลงนิดๆหน่อยๆแล้วก็จำได้ว่าเรื่องใหญ่พูดได้ไหมอ่ะมัน พูดได้ เพราะ ใช้ได้ ว่าเพลงอะเสร็จแล้ว ครับ แก๊งไดโนสมิธ ร้องเรียบร้อยแล้วด้วยเหรอ ก็คือตอนฟังอะฟังเนื้อเพลง แล้วก็มันมีบางคำที่รู้สึกว่าพี่จ๋าหนูว่าคำเนี้ยตอนนั้นคุยกับน้องกิจเนาะบอกว่าพี่ว่าคำเนี้ยถ้าหลุดไปอะไม่น่าได้ แต่ตอนนั้นข้อคอนเซิร์นคือเขาพูดคำที่เป็นคำอัตลักษณ์ทางเพศใช่ไหมในเนื้อเพลงเขาถามว่าจะเซนซิทีฟไหมไอ้คำตรงอัตลักษณ์ทางเพศเราไม่ได้เซนซิทีฟแต่เรากลับเซนซิทีฟบางท่อนอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้วมันอัดมาแล้วก็เลยบอกว่าถ้าในยุคปัจจุบันมันอาจจะเป็นความจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ได้คุยกับพี่สายไปนะตอนนั้นนะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเพลงจริงๆแล้วก็เท่าที่ทราบคือกระแสเพลงคือคนชอบมาก ชอบมากโอ้ดีมากเลย ก็ร้องไห้แบบ ครับ เพลงตอนเด็ก ก็ไปดูได้เพลงแดงกับเขียว ไม่ใช่ไอ้สองเพลงชื่อไอ้สอง ไอสองเพลงไอสองเพลงไอสอง แล้วก็พอเป็นเพลงเสร็จปุ๊บ อืม แล้วก็พี่ทอมก็บอกให้เขียนหนังสือ ใช่ พี่ทอมบอกว่าให้เขียนหนังสือ แต่ตอนนั้นน่ะเหมือนสื่อสารผิดพลาดในหัวคิดว่าให้เขียนบทความ5 หน้า คนสื่อสารเนี่ยถูกแล้วคนรับสารเนี่ยไม่ถูก ใช่เขาบอกให้เราเขียนอะไรประมาณนั้นแหละ เราในหัวเราคิดว่า5 หน้าแล้วอยู่ดีก็นัดประชุมแล้วนัดประชุมกูทำไมว่าเขียน5 หน้าเดี๋ยวกูเสร็จแป๊บเดียวก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าเราเขียนหนังสือไม่ได้ เราไม่มีความสามารถในการเขียนหนังสือเลยเพราะเราอ่านหนังสือแล้วเราชอบลีลาของคนเรารู้สึกว่ามันห่างไกลความสามารถเราจังในมุมเรานะครับ แล้วก็อีกปมชีวิตหนึงตอนเรียนปตรีอะวิชาเขียนข่าวเต็ม 5 ได้-2 คะแนนมีติดลบด้วยเหรอ แต่ก็สามารถทำได้ Yeah I can do it แล้วก็เริ่มทำแล้วพี่ทอมก็หลอกบอกว่ามึงไม่ต้องเขียนทั้งเล่มหรอกส่งมาให้กูวันละบท ก็ทยอยส่งไงก็ทยอยส่ง แล้วก็ทำอย่างนี้แหละ ส่งไปประมาณ 30 กว่าโดนตัดไปมากมาย เพราะว่าเขามีอุดมการณ์ในหัว แล้วก็เราเชื่อว่าเรนโบว์โลจีสำเร็จเพราะพี่ทอม เราคือข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่มอบให้พี่ทอม แต่การเรียงการเลือก ครับ ที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์ไทยปัจจุบันและสถานการณ์โลกอะแล้วก็กับเทรนด์ของการเขียนการอ่านแล้วว่าพี่ทอมเอ็กซ์เพรสที่สุดในเวลานั้น จนกระทั่งตอนนี้เนาะคือมัน โอ้ยตายแล้วไม่ขนาด มันพิสูจน์อ่ะ อ่า มันพิสูจน์ดาวมองว่าโอเค นี่จะเป็นงานอดิเรกและดาวจะไม่มองว่านี่เป็นงานอดิเรกเพราะว่าเวลาน้อยกว่า แต่ดาวมองว่าทุกงานของดาวคืองานอดิเรกอาชีพฉันคือใช้ชีวิต เรารู้สึกว่าอาชีพมันมายานะพี่ทอม ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารับเงินในระบบเงินเดือนมันอาจจะได้อาชีพเดียวถูกปะล่ะ แต่พอเรามองตัวเองในฐานะมนุษย์อะอาชีพมันกรอบและจำกัดความสามารถเราจนเกินไปอันนี้คือบทเรียนที่ได้ตอนเขียนหนังสือด้วยนะ เรามีคุณค่าและความหมายมากกว่าอาชีพที่เขากรอบให้อะเพราะมันอาชีพกรอบให้มันมี job description ไม่กี่อย่าง ครับ แต่เราในฐานะมนุษย์เราทำได้หลายอย่างมากเลยอะ แต่จริงๆ แล้วนะจะว่าไปแล้วเนี่ยหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความหลากหลายทางเพศในโลกนี้นี่มีเยอะมากเลย แล้วถ้างั้นถามเต้หน่อยว่าแล้วเล่มนี้มันมีจุดเด่นยังไงทำไมโลกถึงควรจะอ่านเล่มนี้อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเราในฐานะโค้ดด้านการสื่อสารก่อน ครับ การสื่อสารแค่เข้าใจ 3 อย่าง เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่นและเข้าใจความจริงของโลกว่าเราเป็นสัตว์ไม่เกิน100 ปี ในมุมเนี้ยเป็นมุมเข้าใจตัวเอง การเข้าใจตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าใจตัวเอง เราจะลดความขัดแย้งกับผู้อื่น และการที่เราเป็นสมาชิกในสังคมจะง่ายขึ้น คิดแค่นี้ตามหลักธรรมชาติก่อนมนุษย์เป็นสัตว์สังคมถูกไหมฮะการเข้าใจตัวเอง ถ้าเราเข้าใจตัวเองว่าเรามีความชอบมีพฤติกรรม หรือว่ามีรสนิยมบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นน่ะเป็นปกติมากที่มนุษย์จะกลัวแปลกแยกเพราะเราเป็นสัตว์สังคม ครับ เราจึงต้องหาเครือข่ายสมาคม ฉะนั้นเนี่ยเครือข่ายสมาคมเหล่านั้นน่ะเดิมที่มันถูกจำกัดโดยกรอบต่างๆ จนทางการแพทย์ก็ระบุ
บุว่าเป็น2 อย่างตามอวัยวะเพศหรือว่ามันมีเรื่องความเชื่อทางศาสนาเข้ามาข้องเกี่ยวใช่ไหมคะมันก็ทำให้การออกมาประกาศตนการพูดเป็นการประกาศจุดยืนทางความเชื่อว่าฉันดำรงอยู่กับอัตลักษณ์แบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องแปลกหรือผิดแผกในบางพื้นที่แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องนี้ในบางพื้นที่มันมีมานานแล้วเหมือนอินเดียศตวรรษที่13เกิดขึ้นของกลุ่มฮิจเราะห์นั่นแหละมันมีแล้วว่าเพียงแต่พอวิทยาศาสตร์มากลุ่มนี้ลดอำนาจลงอะไรอย่างเงี้ยไปเชื่อตามหลัก2 เพศแล้วค่อยกลับมาอีกทีนึงฉะนั้นในแต่ละพื้นที่มันก็มีวิธีการเล่าเรื่องการมีอยู่ของผู้มีความหลากหลายทางเพศไม่เหมือนกันแต่แท้จริงแล้วว่าเล่มนี้มันเริ่มจากบทแรกๆเข้าใจตัวเองคือเราจะเอาโมเดลต่างๆที่เราไปรีเสิร์ชมาว่าจากมนุษย์ที่เริ่มเติบโตมาแล้วมองว่ามิติเพศวิถีของตนเองแตกต่างจากสังคมเขามีเกณฑ์อะไรแล้วทำไมเขาเลือกจะเชื่อหัวใจของเขามากกว่าเชื่อบรรทัดฐานของสังคมการที่เขาเลือกที่จะไม่เชื่อบรรทัดฐานของสังคมเท่ากับเขาปฏิเสธการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเท่ากับเป็นแม่มดของสังคมนะทำไมเขาถึงกล้าที่จะยืนหยัดรับผิดชอบในรสนิยมนั้นของเขาคุณก็จะได้เจอกับโมเดลต่างๆที่สอบทานความลื่นไหลของทางเพศของตัวคุณเองจนกระทั่งโมเดลหนึ่งในเซสชันแรกเป็นยูนิคอร์นสเกลมันก็จะบอกเลยว่าต่อให้คุณเป็นผู้ชายแท้มากคุณก็เป็นผู้ชายไม่เหมือนกันต่อให้คุณเป็นผู้หญิงจ๋าเฟมินีนจ๋าก็เป็นผู้หญิงไม่เหมือนกันโมเดลนี้ไม่ได้บอกให้เราเป็นใครแต่โมเดลนี้บอกว่าเราเป็นมนุษย์ได้ไม่เหมือนกันแค่นั้นเองสุดท้ายนะอยากให้ฝากถึงสำนักพิมพ์ทั่วโลกบอกให้เขาซื้อเล่มนี้ไปแปลเป็นภาษาเขาทำไมเขาต้องทำแบบนี้มันจะขายดิบขายดียังไงเล่าสิเรนโบโลจีศาสตร์สีรุ้งนะคะประเด็นหลักคือเรื่องความเท่าเทียมทางเพศเนาะโดยสิ่งที่เราอยากจะเห็นคือมนุษย์กำหนดชะตาชีวิตมนุษย์สามารถเลือกเพศกำหนดเพศให้ตนเองได้ในฐานะมนุษย์หนังสือเล่มนี้มีจุดเริ่มต้นในการเดินทางให้คุณได้ตรวจสอบเพศวิถีของตนเองจากนั้นพาไปสู่เคสสตาดี้ต่างๆเป็นเสียงของผู้มีความหลากหลายทางเพศในไทยค่ะเขาเผชิญกับปัญหาอะไรบ้างจากการเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศในประเทศนี้และเขาเอาตัวรอดในฐานะมนุษย์หรือเขามีการต่อสู้กับระบบยังไง 2020 มีการแข่งกีฬาโอลิมปิกแล้วก็มีกลุ่มทรานส์เจนเดอร์ไปแข่งเหมือนกันแต่ปีนั้นไม่ได้เป็นกระแสเพราะว่ากลุ่มทรานส์เจนเดอร์ไม่ได้ชนะแล้วก็มีการเขียนในหนังสือเรื่องนี้แล้วว่าโลกจะแตกแน่นอนถ้ามีกลุ่มทรานส์เจนเดอร์ชนะก็เป็นเหตุการณ์ที่ปารีสฉะนั้นเนี่ยเรื่องความหลากหลายทางเพศและอคติทางเพศยังซ่อนอยู่ในทุกพื้นที่บนโลกนี้ไม่เพียงแค่ทุกเพศเท่าเทียมกันแต่ในบางพื้นที่ความเท่าเทียมของเพศชายและหญิงและเด็กยังไม่เท่าเทียมกันฉะนั้นความเท่าเทียมมันเป็นเรื่องที่สำคัญและเชื่อว่าถ้าเราได้เข้าใจเจตนารมณ์แห่งความเท่าเทียมโดยแท้จริงเราจะสามารถปกป้องตนเองในฐานะมนุษย์และเราสามารถเผื่อแผ่การดูแลคนอื่นๆรอบตัวเราในฐานะเพื่อนมนุษย์ร่วมกันได้เพราะเราอ่อนแอกว่าที่คิดค่ะเราเป็นสัตว์สังคมค่ะเราต้องพึ่งพากันโอ้โหสวยมากสุดยอดมากๆ Rainbowlogy นะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ต่อยอดมาจากงาน thesis นะครับนั่นแปลว่างาน thesis หรือว่าสิ่งที่เราทำตอนที่สมัยเรียนเนี่ยมันก็สามารถจะต่อยอดออกมาเป็นงานป๊อปได้ไม่จำเป็นว่างาน thesis จะต้องเป็นงานวิชาการเท่านั้นเมื่อตีพิมพ์เนาะแต่ thesis มาอยู่ในรูปแบบนี้ได้นะครับแล้วก็สามารถจะส่งต่อแนวคิดส่งต่อความรู้ส่งต่อแรงบันดาลใจหลายๆอย่างให้กับทุกคนสำหรับสำนักพิมพ์ไหนหรือว่าเอเจนซี่ไหนที่สนใจอยากจะซื้อลิขสิทธิ์ Rainbowlogy เอาไปแปลเป็นภาษาใดๆก็แล้วแต่สามารถติดต่อมาได้โดยตรงที่สำนักพิมพ์ Avocado Books ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยอีเมลนี้นี่ตรงไหนข้างล่างนี่เลยนะคะโอเควันนี้ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่ทำให้เราได้มีรายการดีๆที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์แบบนี้นะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการเล่มนี้ที่โลกรีดสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ